We have just concluded a virtual meeting of the NATO-Ukraine Council. President Zelensky briefed allied defense ministers on the situation on the battlefield and Ukraine's critical need for more air defenses. หลังจากประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนกล่าวสุนทรพจน์ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ต่อผู้เข้าร่วมการประชุมยูเครนนาโตระดับรัฐมนตรีกลาโหมโดยระบุว่าเวลานี้เคียฟต้องการความช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดเวลานี้ระดับความช่วยเหลือจากต่างประเทศให้กับยูเครนค่อนข้างจำกัดมากโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับอิสราเอลซึ่งไม่ได้ถูกทิ้งให้ป้องกันตัวเองระหว่างการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ของอิหร่านตั้งแต่ต้นปีเพียง3 เดือนกว่ารัสเซียโจมตียูเครนด้วยจรวดเกือบ 1,200 ลูกอีกทั้งยังส่งโดรนมากกว่า 1,500 ตัวเข้าไปโจมตีซึ่งยูเครนสามารถสกัดยิงตกได้เพียงบางส่วนเท่านั้นเพื่อช่วยชีวิตผู้คนและสอยประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียให้ร่วงลงมาสู่พื้นโลกซึ่งจะทำให้ท้องฟ้ายูเครนกลับมาปลอดภัยอีกครั้งทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางเลือกของนาโตว่าเราเป็นพันธมิตรกันจริงหรือไม่ขณะที่เยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโตกล่าวหลังการประชุมระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมของชาติพันธมิตรและประธานาธิบดีเซเลนสกี้ว่าพันธมิตรตกลงที่จะจัดระบบป้องกันภัยทางอากาศเพิ่มเติมให้กับยูเครนล่าสุด CNN BBC และ AFP รายงานว่าเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐได้ลงมติด้วยคะแนนเสียงท่วมท้นอนุมัติความช่วยเหลือด้านอาวุธและเศรษฐกิจให้กับยูเครนมูลค่า 61,000 ล้านดอลลาร์หลังจากที่รัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนพยายามผลักดันและหว่านล้อมพรรครีพับลิกันมานานหลายเดือนภายใต้แรงกดดันจากบรรดาชาติพันธมิตรและเสียงเรียกร้องของผู้นำยูเครนทั้งนี้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ออกมาขานรับมติดังกล่าวโดยทันทีโดยกล่าวว่างบช่วยเหลือก้อนนี้จะสามารถช่วยเหลือชาวยูเครนนับหมื่นชีวิตพร้อมขอบคุณสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐที่ผ่านร่างกฎหมายดังกล่าวเพื่อใช้รับมือกับรัสเซียซึ่งเป็นสงครามที่ปูตินต้องพ่ายแพ้อย่างไรก็ตามนายดมิทรีเพสคอฟโฆษกทำเนียบเครมลินออกมาชี้แจงว่างบจัดซื้ออาวุธให้กับยูเครนครั้งนี้จะช่วยสร้างรายได้ครั้งใหญ่ให้กับสหรัฐและยิ่งจะทำลายยูเครนให้พังพินาศมากยิ่งขึ้นด้านเซอร์เกย์ ลาฟลอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียเผยว่าแน่นอนสุดท้ายเราจะชนะส่วนยูเครนจะเสียเงิน 61,000 ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งถูกดูดกลืนไปอยู่ในอุตสาหกรรมการอาหารที่ไม่รู้จักพอของอเมริกาส่วนมาเรีย ซาคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียระบุว่าการที่สหรัฐอนุมัติเงินเพิ่มเติมให้กับความช่วยเหลือทางทหารแก่อิสราเอลยูเครนและไต้หวันยิ่งจะทำให้วิกฤตการณ์ทั่วโลกเลวร้ายลงซาคาโรวาได้โพสต์ลงเทเลแกรมว่าความช่วยเหลือทางทหารของสหรัฐต่อเคียฟเป็นการสนับสนุนโดยตรงต่อกิจกรรมการก่อการร้ายสำหรับไต้หวันถือเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของจีนและอิสราเอลถือเป็นหนทางโดยตรงสู่ความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนในภูมิภาคขณะที่ชักชูเมอร์ประธานวุฒิสภากล่าวว่าวุฒิสภาจะรีบดำเนินการอนุมัติผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้อย่างรวดเร็วในระหว่างการพิจารณาวันอังคารนี้ด้านไบเดนออกมาขอบคุณไมค์ จอห์นสันประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ตอนแรกลังเลใจไม่ยอมอนุมัติแต่ในที่สุดก็ยอมผ่านร่างกฎหมายช่วยยูเครนทั้งที่อาจจะโดนสมาชิกพรรครีพับลิกันขวาจัดที่ไม่เห็นด้วยกับการอนุมัติร่างกฎหมายฉบับนี้ปลดออกโดยจอห์นสันกล่าวว่าการส่งอาวุธไปช่วยยูเครนดีกว่าส่งทหารอเมริกันไปช่วยรบร่างกฎหมายฉบับนี้ยังอนุมัติให้รัฐบาลสหรัฐสามารถยึดและขายทรัพย์สินของรัสเซียเพื่อนำไปช่วยยูเครนสร้างประเทศและฟื้นฟูเศรษฐกิจได้ด้วยขณะที่ร่างกฎหมายฉบับที่2มูลค่ากว่า 26,000 ล้านดอลลาร์เป็นงบช่วยเหลือด้านการจัดซื้ออาวุธให้กับอิสราเอลและเป็นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในกาซาด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูของอิสราเอลเผยว่างบส่วนนี้จะนำไปใช้เสริมความแข็งแกร่งให้กับระบบป้องกันภัยอากาศหรือ Iron Domeส่วนร่างกฎหมายฉบับที่3มูลค่า 8,100 ล้านดอลลาร์เพื่อจัดหาอาวุธให้กับไต้หวันไว้ใช้ป้องกันตนเองจากจีนและบางส่วนนำไปใช้สนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของเรือดำน้ำสำหรับแข่งขันและสกัดอิทธิพลจีนขณะที่ร่างกฎหมายฉบับที่4เป็นการผลักดันการแบนแอป TikTok ของจีนโดยกดดันให้ ByteDance ต้องขายกิจการ TikTok ในสหรัฐไม่เช่นนั้นจะถูกแบนทั่วประเทศ
อย่างไรก็ดีมีรายงานว่าสหภาพยุโรปไม่พอใจอย่างมากกับการตัดสินใจของสหรัฐในประเด็นการใช้ทรัพย์สินของรัสเซียสำหรับยูเครนเจ้าหน้าที่ยุโรปโกรธเคืองที่อเมริกายืนกรานต่อสิ่งที่พวกเขามองว่าเป็นแนวทางปฏิบัติที่มีความเสี่ยงเมื่อพวกเขาถือครองทรัพย์สินส่วนใหญ่และการตอบโต้ของรัสเซียอาจจะตกอยู่ที่ยุโรปไม่ใช่สหรัฐโดยที่หนึ่งในร่างกฎหมายช่วยเหลือยูเครนมีการเปิดทางให้ไบเดนสามารถยึดทรัพย์สินของรัสเซียและขายทรัพย์สินเหล่านั้นแล้วนำเงินมาเป็นทุนบูรณะฟื้นฟูยูเครนได้ด้วยมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ